สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ BMP-T Terminator ซึ่งเป็นรถรบสนับสนุนรถถังที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับการรบในเมืองโดยมีคุณสมบัติในการรวมกำลังยิงที่ทรงพลังไปยังพื้นที่เฉพาะและให้เสร็จในระยะเวลาสั้นและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการป้องกันและการโจมตีก่อนอื่นเรามาเริ่มจากที่มาของการพัฒนากันก่อนค่ะBMP-T Terminator เริ่มต้นขึ้นจากความล้มเหลวอย่างยับเยินในสงครามโซเวียตอัฟกานิสถานในช่วงทศวรรษ 1980 และสงครามเชอร์เชียนครั้งที่ 1 ในช่วงต้นทศวรรษ 1990 หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในสงครามโซเวียตอัฟกานิสถานที่ยืดเยื้อถึง 10 ปีนับตั้งแต่ปี 1979 รถถังและรถหุ้มเกราะของกองทัพโซเวียตที่ไม่มีการสนับสนุนจากทหารราบต้องพ่ายแพ้อย่างไม่มีทางสู้ต่อการโจมตีของพลซุ่มยิงมุจาฮิดีนและอาวุธ RPG-7 ในขณะนั้นกองทัพโซเวียตใช้กำลังรบด้วยยานเกราะที่มีการจัดกำลังและอุปกรณ์ที่แข็งแกร่งประกอบด้วยรถถังหลักและรถรบทหารราบอย่างไรก็ตามรถรบทหารราบแม้จะมีวิสัยการใช้อาวุธที่กว้างแต่มีอำนาจการยิงที่อ่อนแอและการป้องกันของตัวรถที่ไม่แข็งแรงนอกจากนี้รถถังหลักถูกออกแบบให้มีป้อมปืนขนาดเล็กเพื่อลดพื้นที่เป้าหมายจากการโจมตีของอาวุธต่อต้านรถถังแต่ส่งผลให้การเคลื่อนไหวของปืนใหญ่ในแนวดิ่งมีข้อจำกัดมากลักษณะนี้กลับทำให้มีความเปราะบางต่อการโจมตีของอาวุธต่อต้านรถถังที่ยิงจากที่สูงและระยะใกล้ในการรบบนภูเขาหรือในเมืองหลังจากกองทัพโซเวียตถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานได้มีการวิจัยเกี่ยวกับรถรบสนับสนุนรถถัง TSFB และได้พัฒนายานเกราะ3รุ่นได้แก่ Object 781 Object 782 และ Object 787 ซึ่งมีอำนาจการยิงที่รุนแรงมุมยกปืนใหญ่ที่สูงและระบบป้องกันเทียบเท่ารถถังหลักแต่การพัฒนาต้องหยุดชะงักเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 และในวันที่ 11 ธันวาคม 1994 สงครามเชอร์เชียนครั้งที่ 1 ได้ปะทุขึ้นเมื่อรัสเซียเข้าแทรกแซงในสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในเชอร์เชียนหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในขณะนั้นกองทัพรัสเซียมั่นใจว่าจะสามารถยุติปฏิบัติการในเชอร์เชียนซึ่งมีประชากร 1.2 ล้านคนได้ภายใน 20 วันแต่รัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตกำลังประสบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรงส่งผลให้ผู้บังคับบัญชาการทางทหารและทหารหนุ่มประมาณ 155,000 นายลาออกโดยสมัครใจและในปี 1995 นักเรียนนาย100-50% ลาออกก่อนจบการศึกษาแสดงให้เห็นว่ากองทัพรัสเซียในขณะนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมรบรัฐบาลรัสเซียได้จัดตั้งกองกำลังระดับกองทัพที่ประกอบด้วยกำลังพล 38,000 นายรวมถึงหน่วยรบพิเศษ Spetsnaz พร้อมกับรถถัง 80 คันรถหุ้มเกราะ 208 คันปืนใหญ่ 182 กระบอกและเฮลิคอปเตอร์โจมตี 90 ลำและเริ่มบุกเข้าสู่กรุงโคสนีเมืองหลวงของเชอร์เชียนจาก 3 ทิศทางแต่กองกำลังเชอร์เชียนซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตรู้ข้อจำกัดของยานเกราะรัสเซียเป็นอย่างดีจึงวางยุทธวิธีเพื่อต่อต้านยานเกราะของรัสเซียโดยได้เตรียมอาคารสำคัญในเมืองหลวงโดยปล่อยให้ชั้นบนสุดว่างเพื่อรับมือกับการยิงปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศของรัสเซียปิดกั้นประตูและหน้าต่างชั้นหนึ่งด้วยอิฐและคอนกรีตเพื่อขัดขวางการเข้าถึงของทหารราบยานยนต์ของรัสเซียวางทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังตามแนวกำแพงที่เปิดโล่งสู่ถนนเพื่อรับมือการบุกของยานเกราะและเชื่อมต่ออาคารต่างๆด้วยอุโมงค์ใต้ดินเพื่อป้องกันการถูกโดดเดี่ยวและใช้ประโยชน์จากข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวของปืนใหญ่ในแนวดิ่งของรถถังรัสเซียโดยวางแผนโจมตีส่วนบนของรถถังด้วย RPG และปืนต่อต้านรถถังจากชั้น 2 และชั้น 3 ของอาคารซึ่งเป็นจุดที่รถถังรัสเซียไม่สามารถตอบโต้ได้แต่ละทีมประกอบด้วยสมาชิก 8 คนทหารปืนกลหลัก 2 คนทหาร RPG ต่อต้านรถถัง 2 คนทหารลาดตระเวนและพลซุ่มยิง 1 คนเสนารักษ์ 1 คนทหารสื่อสาร 1 คนและทหารขนกระสุน 1 คนหมวดที่ประกอบด้วยทหาร 25 นายมีปืนครกขนาด 82 มม. คอยให้การสนับสนุนและทีมโจมตี 8 คนใช้ยุทธวิธีโจมตียานเกราะ 1 คันด้วยจรวดต่อต้านรถถัง 3-4 นัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลซุ่มยิงจากกำจัดผู้บังคับบัญชาการและพลประจำปืนก่อนพลปืนหนักจะโจมตีทหารราบยานเกาะจากนั้นจะใช้ปืนต่อต้านรถถังยิงทำลายเกราะปฏิกิริยาของรถถังที่อยู่หัวขบวนและท้ายขบวนก่อนตามด้วยการโจมตีด้วย RPG เพื่อตัดขาดขบวนทั้งหมด
และกองทัพรัสเซียได้รับความเสียหายอย่างหนักจากยุทธวิธีการรบในเมืองนี้กองพลน้อยที่131ได้รับความเสียหายมากที่สุดในบรรดาหน่วยที่เข้าร่วมรบโดยสูญเสียรถถัง20คันจาก26คันรถหุ้มเกราะ102คันจาก120คันระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นทั้งหมด6คันผู้บังคับกองพลน้อยพันเอกซาบินเสียชีวิตทหาร 1,500 นายเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ78นายถูกจับเป็นเฉลยจนเกือบสูญสิ้นทั้งกองพลนอกจากนี้กองพันทหารราบยานเกราะที่33สูญเสียกำลังพลถึง 80% สงครามครั้งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้บังคับบัญชาการกองทัพรัสเซียเป็นอย่างมากและตระหนักถึงความจำเป็นของยานรบสนับสนุนด้วยอำนาจการยิงที่สามารถสนับสนุนรถถังในการรบในเมืองและมีการป้องกันที่แข็งแกร่งกว่ารถหุ้มเกราะด้วยเหตุนี้กองบัญชาการทหารสูงสุดรัสเซียจึงสั่งให้มีการพัฒนายานสนับสนุนรถถังซึ่งนำไปสู่การพัฒนา BMPT Terminator มาในส่วนของสมรรถนะกันบ้างค่ะ BMPT แบ่งออกเป็น BMPT 72 BMPT 92 และ BMPT 14ตามที่เห็นได้จากตัวเลข BMPT 72 ใช้พื้นฐานของรถถัง T72 BMPT 92 ใช้พื้นฐานของรถถัง T92 และBMPT 14 ใช้พื้นฐานของรถถัง T14 BMPT 72 รุ่นแรกถูกพัฒนาขึ้นตามคำขอของกองทัพบกคาซัคสถานและเพื่อให้มีราคาจัดหาที่ถูกลงตามความต้องการจึงได้ถอดเครื่องยิงลูกระเบิดความเร็วสูงออก2กระบอกทำให้ลดจำนวนลูกเรือจาก5คนเหลือ3คนและติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับและระบบควบคุมการยิงแบบลดเกรดที่มีราคาถูกกว่าทำให้มีความสามารถในการต่อสู้กับเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันกองทัพบกคาซัคสถานได้จัดซื้อ10คันจนถึงปี2013และกองทัพบกแอลจีเรียได้จัดซื้อ300คันจนถึงปี2019ที่น่าสนใจก็คืออิสราเอลที่เคยพิจารณานำเข้า BMPT 72 เพื่อสนับสนุนรถถังเมอร์คาวาของตนในการรบในเมืองแต่ในขั้นตอนการตัดสินใจสุดท้ายได้เปลี่ยนไปผลิตภายในประเทศแทนโดยพัฒนารถหุ้มเกราะเนมเมอร์บนพื้นฐานของรถถังเมอร์คาวาBMPT ใช้พื้นฐานของรถถังจะมีการป้องกันที่เหนือกว่ารถรบทหารราบหรือรถหุ้มเกราะทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเกราะปฏิกิริยา Contact 5 ที่สามารถป้องกันกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนเจาะเกราะแบบมีคีบทรงตัว APF-SDS รวมถึงสามารถติดตั้งเกราะเพิ่มเติมได้ทำให้มีการป้องกันที่เหนือกว่ายานรบทั่วไปอย่างมากนอกจากนี้ในสถานการณ์ฉุกเฉินระหว่างการรบในเมืองเมื่อเครื่องยนต์ถูกโจมตียังมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้5กิโลวัตต์หรือ8กิโลวัตต์ติดตั้งอยู่ที่ท้ายรถเพื่อจ่ายไฟให้กับป้อมปืนสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้60กิโลเมตรต่อชั่วโมงข้ามคูกว้าง 2.8 เมตรได้และมีระยะปฏิบัติการสูงสุด550กิโลเมตรทีนี้มาดูด้านอาวุธกันบ้างค่ะการติดตั้งอาวุธประการแรกคือปืนใหญ่หลัก BMPT ใช้ปืนกล 2A42 ขนาด 30 มม. แบบคู่มีความเร็วต้นกระสุน 1,000 เมตรต่อวินาทีอัตราการยิงเร็วสูงสุด550นัดต่อนาทีอัตราการยิงต่อเนื่อง 200-300 นัดต่อนาทีลำกล้องยาว 3,027 มม. ทำงานด้วยระบบไฟฟ้ามีระยะยิงใช้การได้ 1,500 เมตรสำหรับเป้าหมายที่เป็นยานเกราะระยะยิงสูงสุด 4,000 เมตรสำหรับเป้าหมายที่เป็นกำลังพลและสามารถยิงในมุมสูงเหมือนปืนต่อต้านอากาศยานโดยมีระยะยิงใช้การสูงสุด 2,000 เมตรสำหรับเป้าหมายทางอากาศสำหรับอาวุธต่อต้านรถถังมีการติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถังอัตราคาทีจำนวน4ลูกที่ใช้หัวรถแบบทันเดมที่ป้อมปืนสามารถทำลายเกราะอีล่าของข้าศึกเกราะและเจาะเกราะหนา 800 มิลลิเมตรได้หลังจากการทำลายเกราะอีล่าดังนั้นจึงสามารถทำลายรถถังส่วนใหญ่ของยุคที่3ได้และมีระยะยิง6กิโลเมตรซึ่งยาวกว่าระยะยิงที่ใช้ของปืนใหญ่รถถัง2กิโลเมตรถึง3เท่าจึงสามารถใช้เป็นรถถังต่อสู้รถถังในการรบต่อต้านยานเกราะได้นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ AGS-17 ขนาด30มิลลิเมตรไว้ด้านล่างของตัวรถทั้ง2ข้างซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายขนาดคนได้ในระยะไกลถึง 1.7 กิโลเมตรปืนกลชนิดนี้สามารถยิงกระสุนได้ถึง420นัดต่อนาทีทำให้มีอานุภาพในการปราบปรามกำลังพลของข้าศึกในสภาวะการรบในเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และยังติดตั้งระบบออปติคอลอัตโนมัติเลเซอร์กำหนดเป้าหมายและระบบควบคุมการยิงทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันถึง3เป้าหมายและด้วยการติดตั้งเครื่องรับสัญญาณเตือนภัยเลเซอร์และอุปกรณ์ภาพความร้อนทำให้มีความสามารถในการระบุฝ่ายเดียวกันรวมถึงตัวจับและต่อสู้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนมีน้ำหนักประมาณ48ตันซึ่งค่อนข้างหนักและมีลูกเรือ5คนประกอบด้วยผู้บังคับรถพลปืนพลขับและพลยิงปืนกลอัตโนมัติอีก2นายวิธีการใช้งาน BMPT ของกองทัพรัสเซียคือในสถานการณ์การรบในสนามจะจัดวาง BMPT 1 คันต่อรถถัง2คันและในสถานการณ์การรบในเมืองจะจัด BMPT 2 คันต่อรถถัง1คันในด้านขีดความสามารถในการโจมตีของ BMPT นั้นเมื่อรวมกำลังยิงทั้งหมดของรถ1คันสามารถทำลายอาคารอพาร์ตเมนต์ทันสมัยสูง15ชั้นได้ราบเป็นหน้ากองภายใน5นาทีและบริษัทผู้ผลิต BMPT ยังกล่าวว่า BMPT 1 คันมีศักยภาพเทียบเท่ากับรถรบทหารละ BMP 6 คันและทหารรบพร้อมอาวุธครบมือ40นายและสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทุกประเภทรวมถึงเรือขนาดเล็กและเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำนอกจากนี้จากการแสดงออกของทางทหารรัสเซียต่อรถ BMPT แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความภูมิใจใน BMPT เป็นอย่างมากพลเอกนิโคลายคาวาลอฟแห่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้กล่าวว่าด้วยเกราะที่แข็งแกร่งและอำนาจการยิงความสามารถในการรบของ BMPT สมควรได้รับการขนานนามว่าเป็น Terminator และด้วยการนำ BMPT เข้าประจำการขีดความสามารถในการรบของหน่วยยานเกราะของรัสเซียจะเพิ่มขึ้นถึง 30%และกองทัพรัสเซียจะไม่ประสบปัญหาในการรบในเมืองอีกต่อไปในสงครามยูเครนมีการพบ BMPT 2 คันปฏิบัติการร่วมกับรถถังรัสเซียที่โจมตีเมืองลิชิซานในแคว้นลูฮันเมื่อปลายพฤษภาคม 2022 และเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2023 BMPT 1 คันถูกปืนใหญ่ยูเครนทำลายในพื้นที่ลูฮันนอกจากนี้ในเดือนสิงหาคมและกันยายนของปีเดียวกัน BMPT ยังถูกโดรนของยูเครนทำลายในบริเวณใกล้แคว้นโดเนสปัจจุบันกองทัพรัสเซียในสงครามยูเครนได้ใช้โดรนในการลาดตระเวนเพื่อระบุตำแหน่งของหน่วยยานเกราะของยูเครนแล้วใช้ BMPT ในการโจมตีแบบจู่โจมแม้ว่าจะเป็นการยากที่จะประเมินประสิทธิภาพของ BMPT อย่างเป็นกลางในสมรภูมิของยูเครนเนื่องจากมีการใช้งานจำนวนน้อยในรูปแบบของการรบนอกแบบแต่ในสภาวะแวดล้อมการรบในเมืองซึ่งมีข้อได้เปรียบของรถถังและอาวุธต่อต้านรถถังยังถูกลดทอน BMPT สามารถโจมตีโดรนและกองกำลังฆ่าศึกที่ซุ่มโจมตีจากตึกสูงซึ่งไม่สามารถตอบโต้ได้ด้วยอาวุธต่อต้านอากาศยานแบบดั้งเดิมอีกทั้งยังสามารถป้องกันฝ่ายเดียวกันและได้รับการประเมินว่ามีอิทธิพลอย่างมากในการรบในเมืองและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ BMPT และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ BMPT อย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและอยากให้ทางช่องทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจสมัครสมาชิกและทุกการสนับสนุนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ